ที่นายณัฐพลใจจริงอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์วิทยาลัยการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาผู้เขียนวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในหัวข้อการเมืองไทยสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามภายใต้ระเบียบโลกของสหรัฐพ.ศ. 2491 ถึง 2500 และต่อมาจัดทำเป็นหนังสือชื่อขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีและขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันได้ยื่นฟ้องศาสตราจารย์ดร.ชัยยันชัยพรอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฐานหมิ่นประมาทพร้อมให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน1 ล้านบาทเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 เนื่องจากดร.ชัยยันได้เปิดเผยข้อมูลผ่านเฟซบุ๊กว่านายณัฐพลใช้ข้อมูลจากหนังสือที่ไม่มีอยู่จริงมาอ้างอิงเป็นส่วนหนึ่งในวิทยานิพนธ์และพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อสร้างกระแสความรู้สึกให้ผู้อ่านเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งวานนี้ศาลอาญารัชดาได้มีคำพิพากษาในคดีดังกล่าวแล้วโดยระบุว่าการทำวิทยานิพนธ์และผลงานของนายณัฐพลที่อ้างใช้เสรีภาพทางวิชาการและการที่ดร.ชัยยันในฐานะประชาชนทั่วไปก็ย่อมมีเสรีภาพในการเห็นต่างตรวจสอบเนื้อหาวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลได้เช่นเดียวกันและเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏตรวจพบจุดบกพร่องในวิทยานิพนธ์ดร.ชัยยันแจ้งไปยังบัณฑิตวิทยาลัยจนมีคำสั่งระงับเผยแพร่วิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าวแล้วตั้งแต่ปี 2565 แต่นายณัฐพลยังกลับจัดทำเป็นหนังสือตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณชนยิ่งไปกว่านั้นในฐานะที่นายณัฐพลเป็นถึงนักวิชาการซึ่งมีประสบการณ์และความรู้ความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบวิทยานิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษาปรากฏว่าไม่มีข้อความที่เขียนจากแหล่งอ้างอิงมีแต่การตีความข้อความเห็นโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงอันมีลักษณะที่ดร.ชัยยันเห็นว่าเป็นการบิดเบือนย่อมมีสิทธิทางวิชาการโต้แย้งมีสิทธิเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียที่จะทำให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบความอีกด้านอีกทั้งเพื่อความเป็นธรรมต่อบุคคลที่นายณัฐพลกล่าวถึงในผลงานโดยเฉพาะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไม่มีโอกาสโต้แย้งหรือให้ข้อเท็จจริงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อความเป็นธรรมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนายณัฐพลเขียนถึงโดยไม่ปรากฏแหล่งอ้างอิงการโพสต์ข้อความของดร.ชัยยันนั้นได้กระทำในฐานะหน้าที่บุคคลในฐานะปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนับได้ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรมติชมด้วยความเป็นธรรมอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ดร.ชัยยันไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามฟ้องข้อต่อสู้ของดร.ชัยยันนั้นฟังขึ้นข้อเท็จจริงอื่นนอกจากนี้ก็ไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยศาลจึงพิพากษายกฟ้องล่าสุดดร.สุพนัท อภิญญาณหรือดร.นิวนักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัยแมสเซนเตอร์และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ของสหรัฐก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า 5 มีนาคม 67 ศาลอาญายกฟ้องอาจารย์ชัยยันเพราะวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลมีการบิดเบือนและตีความโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงจึงต้องถามอธิการบดีจุฬาเมื่อไรจะกอบกู้เกียรติภูมิของจุฬาหลังปล่อยวิทยานิพนธ์ดังกล่าวเป็นสารตั้งต้นหนังสือชี้นำทางความคิดม็อบ 3 นิ้วล้มล้างการปกครองมานานหลายปีส่วนทางด้านนายอัสดางโยมนาคเผยแพร่ข้อความผ่านเว็บไซต์ asdang.com ถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่าวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลบิดเบือนข้อเท็จจริงต้นตอหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อและขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลเคยเป็นบรรณาธิการและธนาธรเคยร่วมก่อตั้งบิดเบือนข้อเท็จจริงอันอาจจะสร้างความเสียหายและสร้างความเข้าใจผิดในวงกว้างว่าในรัชกาลที่ 9 สนับสนุนและอยู่เบื้องหลังรัฐประหารโดยมีความกระตือรือร้นลงนามให้กับคณะรัฐประหารที่มีจอมพลป.พิบูลสงครามทั้งหมดนี้อาจมาจากนักวิชาการบางท่านที่เขียนอะไรบิดเบือนโดยอ้างเชิงอรรถรสอย่างดีเป็นภาษาอังกฤษจากหอจดหมายหรือรายงานสถานทูตอเมริกาเป็นต้นแต่เมื่อเราอ่านแล้วไปตรวจสอบก็พบว่าไม่เป็นความจริงตามนั้นซึ่งทำให้เยาวชนที่มาอ่านหนังสือที่ตีพิมพ์ช่วงปี 2556 ถึง 2563 เข้าใจผิดและอาจเกิดความเกลียดชังต่อต้านและเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อาจนำไปสู่การกระทำที่เซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันเป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามเข้าลักษณะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหมือนในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญต่อการกระทำของพิธาและพรรคก้าวไกลโดยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญนายอัสดางตั้งคำถามต่อว่าแล้วยังไงต่อหนังสือที่ใช้ข้อมูลเท็จที่ทำให้คนเข้าใจพระมหากษัตริย์ผิดยังคงสร้างความเข้าใจผิดต่อไปพรรคการเมืองที่ใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญก็ยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองทั้งในและนอกสภาได้ปกติต่อไปเครือข่ายของกระบวนการซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันเป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามก็ยังคงใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองทั้งในและนอกสภาได้ปกติต่อไปคืออะไรทำไมยังปล่อยให้เป็นต่อไปรัฐบาลนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีรัฐสภาสสสวศาลทหารตำรวจข้าราชการและประชาชนทำอะไรกันอยู่วางเฉยคืออะไรดำเนินการช้าๆคืออะไรรอวันเครือข่ายนั้นรอวันเครือข่ายนั้นล้มล้างการปกครองจนสำเร็จหรือท่านทั้งหลายเป็นพวกเดียวกันกับเขาถามจนปากจะฉีกถึงตูดแล้วก็ยังเฉยและช้ากันอยู่เหมือนเดิมมันคืออะไรแล้วยังไงต่อมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ